กี้มีสงครามแย่งปลั๊กไฟกันนะสงครามเงียบแย่งปลั๊กไฟเราสามารถเข้าคลองมาได้1 ปลั๊กก็เลยต้องนั่งพื้นเฝ้ากันแบบนี้ขนมปังเยอะมากเขาไม่หัวเราะเราใช่ไหมสวยมากเขาไม่เข้าใจทุกคันสวัสดีจ้าตอนนี้เป็นเวลา 22 นาฬิกาเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกำลังจะบินไปเมืองเวียนนาที่ออสเตรียแล้วก็จากเมืองเวียนนาเราก็จะไปซูริกสวิตเซอร์แลนด์จะไปถึงที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนเช้าเลยเจอกันที่จุดหมายปลายทางกันเลยทุกคนถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วจ้าตั้งแต่เลย์ออฟที่ออสเตรียแล้วอ่ะเขามีขายขนมปังเยอะมากแล้วก็น่ากินมากแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันกลัวว่ามันจะมีอะไรที่มันดีกว่านั้นข้างหน้าอากาศ7 องศาอาหารในเครื่องบินเป็นขนมปังมันเป็นขนมปังธรรมดามากเลยอะแต่ว่ามันแบบอร่อยมากคือเมื่อเช้าเขาให้เป็นกาแฟกับช็อกโกแลตเป็นเล็กอร่อยมากเหมือนกันแต่มันไม่อิ่มแม่บอกว่าขอ3 อันได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับเราก็จะไปเที่ยวแล้วเย้ถึงร้านอาหารร้านแรกแล้วนะครับผมเราจะมารีบกินก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อทุกคนดูนี่สิแก้วน้ำใหญ่มากอะใหญ่กว่าหน้าอีกมีหลายอย่างที่น่าตื่นเต้นแต่เจ๊ตื่นเต้นกับแก้วน้ำให้คุณดูแก้วน้ำมันสวยมากถ่ายทุกมุมมันก็สวยหมดเลยอะเมืองเขามันสวยมากแล้วมันก็สงบมากจนทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพูดเบาๆเราดูชงฉางอะเราก็ต้องแบบพูดเบาๆสวยๆตามบรรยากาศของเมืองนะจ๊ะมารู้สึกยังไงบ้างนี่คือสวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองในฝันของคุณแม่นะจ๊ะใช่แดดมันแรงมากแต่มันหนาวนะทุกคนใช่ทุกคนถ่ายได้ดิแล้วก็ตามตาได้ดิ Don't tell me what to do I thought you want the scenery เจ๊ทิปสำหรับคนมาสวิตเซอร์แลนด์จ้ะมานานๆเพราะว่าเดินรอบที่เดียวแค่ประมาณ10 เมตรเดินไปเดินกลับประมาณ10 นาทีแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันเอาความสวยทั้งหมดเข้ามาแบบ appreciate ได้ไม่เต็มที่อ่ะเพราะมันมีความสวยเยอะมากแล้วมันเหมือนโปสการ์ดเหมือนโรเบเตอร์แล้วมันแบบ oh my god แกะน่ารักมากเลยอ่ะนี่ขนาดแบบดูวิดีโอ YouTube มาเยอะแล้วนะแต่ยังไงพอมาเห็นของจริงมันก็แบบเทียบเท่าไม่ได้น่ารักมากเลยคือแบบเราข้ามถนนตรงทางม้าลายแล้วคือก็มีตอนแรกมีคนจอดให้คนหนึ่งแล้วเราก็คนนี้น่ารักแต่ความจริงแล้วนี่คือแบบทุกคันจอดให้เราหมดเลยเขาหยุดทันทีไม่เหมือนประเทศไทยเลยจ้ะเราเดินผ่านมาปุ๊บเขาเห็นคนปุ๊บเขาแบบตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอัพเพนเซลเป็นอันซีนของสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่ยังอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของสวิตเซอร์แลนด์อยู่มันเหมือนกับโลโก้อะหมู่บ้านอันซีนยังจะมีเด็กๆใส่ชุดพื้นเมืองอยู่เดี๋ยวดูนะจะมีไหมสุสานนะคะและนี่คือโบสถ์ข้างหลังสุสานกับวิวนี้เราจะเห็นคนเดินผ่านส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่แล้วก็เดินจูงหมาหรือว่าพาหลานมาเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เบเกอรี่ดูดีทุกคนมันน่ารักมากโอ้ my gosh ว้าว จะซื้อสักอันสองอันนะ มันเรียกว่าบรชอะไรก็ไม่รู้ หน้าตาอาจจะเหมือนเค้กปกตินะครับ แต่ความจริงก็คือเค้กเหล้า ตอนซื้ออ่ะเขาอะถามว่าอายุถึง 16 หรือยัง เพราะว่ามันมีเหล้าจ้ากาแฟอร่อยมากมันดีทุกอย่าง มันดีไปหมด บ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยทุกคนแบบ maintenance เมืองได้ดีมากเลย แต่ว่าก็ค่าของชีพสูงนะ กาแฟทั่วๆไปราคาตกแก้วละประมาณ 200 ถึง 300 บาท ราคาสูงแล้วก็ค่าภาษีสูง แต่มันก็แลกมากับการที่บ้านเมืองเขาถูกดูแลอย่างดี ต่อไปเราจะไปเซนต์มอริสนั่งรถอีก 2 ชั่วโมงเจอกันที่นั่นจ้า นี่คือโรงแรมของเรา Stephanie Hotel เริ่มทริปนี้อากาศอยู่ที่เลข 2 ตัว ตอนนี้เหลือเลข 1 ตัว ตอนกลางคืนเขาบอกว่าจะติดลบได้ อากาศแปรปรวนมากกว่าอารมณ์ของข้าพเจ้า แม่หัวเราะเพราะว่าไม่ใช่หรอกไม่น่าจะมีอะไรแปรปรวนมากกว่าหัวลิ้นได้ อ๋อไม่ใช่เหรอ ทุกคนโรงแรมน่ารักมากเลยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวทำลงทัวร์ทะเลสาบเซนต์มอริสนั้นน่ะเดิมทีเป็นทะเลสาบที่ถ่ายในเรื่อง Crash Landing on You อ่ะ อ๋อ แต่ตอน ห นี้ นัง มัน เกาหลีก็มา ใช่มันเป็นน้ำแข็งหมดเลย แต่ช่วงนั้นจ้าบมากเลยดิ สูบรรยากาศ บล็อกเกอร์มือใหม่นะจ๊ะบล็อกเกอร์อีกคนนึงบล็อกเกอร์ทั้งบ้าน ไม่พลาดอยู่แล้วสวิตเซอร์แลนด์มันสวยทุกมุมจริงๆเซ็งมากๆเพราะว่าพอเราเอามือถือขึ้นมาถ่าย มันก็จะแบบไม่สวยเท่าตาเห็นน่ะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปจุดชมวิวของเซนต์มอริสเป็นแลนด์มาร์คของเซนต์มอริสอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ของแบรนด์เนมนะจ๊ะทะเลทรายเฮ้ย ทะเลสาบ ทะเลสาบคุณแม่กับคุณพ่อนะจ๊ะถ่ายรูปกันไปทุกคนท่ามกลางสิ่งอลังการที่ทุกคนมองเห็น จะมีน้องเป็ดที่ว่ายน้ำอยู่ในลำธารน้ำแข็งมันว่ายตามรอยเพื่อนอ่ะ จริงเหรอ อะไรนะวิสปรินต์จะถึงแล้วสู้เขาไม่ทำไมอยู่ก็ว่ายเร็ววะ บอกแล้วว่ามันหนาวตูด โหกล้องมัวเลยอะเขาไม่หัวเราะเราใช่ปะมีกระเป๋าให้ด้วย เปิดซิมันคืออะไรดูแห่อุ้ยระวังแก้วฉัน อ่านปลาเข็มมาก นี่ก็ถ่ายตัวเองไง แข็งอ่ะ ต้องแช่ชุ่มๆเลยมันถึงจะมีน้องอิ่มต้องแช่ชุ่ม อันนี้มันเป็นชีสผสมไวน์นะจ๊ะ มันก็จะมีรสชาติไวน์ด้วย ซึ่งก็จะแบบเค็มๆขมๆนะ ชีสฟอนดูที่เขาทำมาเขาบอกว่าละลายกับไวน์ขาว ซึ่งคุณแม่เราเป็นคนที่ไม่ชอบชีสและไม่ชอบ แอลกอฮอล์ และไม่กินเนื้อวัว แล้วเรามาเที่ยวสวิต พอได้นี่ไม่ชอบแต่จิ้มใหญ่แต่ว่า
ฟองดูอ่ะพอมันแช่ลงไปในชีสกับไวน์ขาวอ่ะทำให้ขนมปังนุ่มมากเพราะปกติเป็นขนมปังแข็ง ถ้าคนชอบชีสคงอร่อยมากอ่ะ นี่คือบรรยากาศเซนต์มอริสตอน2 ทุ่มนะจ๊ะ ซึ่งชาวบ้านชาวช่องเขานอนกันหมด 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ซุปเปอร์มาร์เก็ตปิดตั้งแต่6 โมงเย็น ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็น6 โมงเย็นปิดเร็วมาก ปิดเร็วมากจริงจังทุกคนเขาเสิร์ฟแบบวอลนัทอยู่ในจานในซีเรียลบาร์เลยอะตักไม่ง่ายเลยของแพงนะเนี่ยของในบ้านเขามันไม่แพง ไม่ได้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรพิเศษแค่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราเจอในปั๊มน้ำมันจ้ะนี่คือมือหวาใหญ่มากอ่ะใช่ทอปโรนและ ห้องน้ำกันลูก ป๊อปคอร์น M&M เดี๋ยวลองกินกัน เราตื่นเต้นมากกับปั๊มน้ำมัน ชุดกันหนาว ไม่คือเมื่อวานคือต้องใส่แบบไอชุดมิชลิน วันนี้มาอีกทีคนเดินนี่แบบใส่เสื้อกล้าม แล้วพอเราแบบนี่แต่มันก็เย็นนะ เขาแค่ชินป่ะ ถ่ายรูปหน่อยสวยให้ดี ถึงแอนเดอร์แมทแล้วค่ะ ที่นี่เขามีกระเช้าด้วย ซึ่งเราก็อยากขึ้นนะ แต่ว่าค่อยมาพรุ่งนี้ดีกว่า มาแวะกินข้าวนิดหน่อยเพราะว่าหิวแล้ว คือบรรยากาศร้านนะจ๊ะ คลาสสิกมากชอบ คลาสสิกมากทุกอย่างทำด้วยไม้ มันสมัยสงครามโลกยังไงไม่รู้ ขนมปังตรงนี้ที่เขาเสิร์ฟให้อ่ะเขาให้มาอย่างเงี้ยทุกร้าน โบร อ่ะ ดเมื่อวานขอเบรกคนรู้จัก เมื่อวานอะมาขอเพิ่มบอกว่าขอเบรดเพิ่มเขาไม่เข้าใจ ไปถามกันทั้งคิดเช่นเลย เขาวุ่นวายคือว่า bread คืออีหยังวะตกลงมันเรียกว่า broad นะครับผมเป็นภาษาเยอรมัน vegetable soup กินเหมือนคานอครับโจ๊กเลย รสชาติก็เหมือนคานอครับโจ๊ก รอด อันนี้มันหมูใช่ไหม อร่อยมาก มันแบบนุ่มอ่ะ มันไม่เหนียวเลยไม่มีความเหนียวเลย เดินมานิดนึงเราก็จะถึงสถานีรถไฟแอนเดอร์แมทแล้วจ้ะ นี่คือตารางรถไฟนะครับ เราจะไปเมืองที่ชื่อว่าเมืองบริก จากนี้ไปแค่1 สถานีเอง แต่เราจะไปกาเซเอ็กซ์เพรสซึ่งเป็นรถไฟเอ็กซ์เพรสที่เขาบอกว่ามันช้ามาก 1 สถานีอ่ะ ใช้เวลาตั้ง1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ กระดึบไปทุกคนก็เป็นรถไฟที่ดังของที่นี่นะจ๊ะ เราก็จะดูกันว่ามันสวยหรือเปล่า อยู่บนรถไฟแล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ในอุโมงค์นะครับพี่น้อง รถไฟของสวิตเซอร์แลนด์มันตรงเวลามากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าออกบ่าย 2:54 อ่ะ คือบ่าย 2:54 ล้อหมุนแล้วคือไปแล้วอ่ะ ชั่วโมงนึงแล้วเหรอ แล้วอ่ะ Let's do music in the trash can ก็คือนี่เนี่ยนั่นมันคือช่องเก็บขยะนะทุกคนแล้วตอนแรกเราคิดว่าอะไรเอ่ย เราคิดว่ามันคือกล่องใส่ตะเกียบและช้อนซ่อมแต่เราเฮ้ย หานาฬิกาไม่ตบมุกขึ้นหน่อยเหรอ พี่ขอนาฬิกาทุกที่เลยอ่ะ สวยมากเลยหายไปทาง เหมือนบิงซู after you นะจ๊ะท่านผู้ชม เอาช้อนตักได้เลย
ว้าวถดึงเช่ง ถึงบริกแล้วจ้า เมืองนี้กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลยทำไมเขาทั้งเมืองกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตแล้วมาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเรายืนอยู่ข้างร้านช็อกโกแลตหรือเปล่า บริกนะคะมันเหมือนเป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็เป็นร้านอาหารเหมือนเป็นห้าง outdoor คล้ายๆแบบ outlet แล้วก็มีคาเฟ่อะไรอย่างนี้ให้นั่งได้ฟีลมากสุดยอดจ้ะนอกจากห้างและสถานที่ช้อปปิ้งแล้วที่นี่ก็เป็นแหล่งของสวนสาธารณะและประวัติศาสตร์นะจ๊ะเขาเขียนข้างหน้าไว้อะว่าสร้างตอนปี 1618 ว้าว โบราณมากสุดยอดมากเลยอะโบสถ์ที่นี่เป็นโรมันคาทอลิกหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างอลังแล้วก็สวยงามสุดยอดมาก ทุกอย่างมันจะเขียนเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยนะเราก็อ่านไม่ค่อยออก คนเยอะมากก็คือแบบคนโลคอลเขามานั่งอ่านหนังสือเล่นแบดมินตันดูเป็นสวนสาธารณะของคนแถวๆนี้มันมีมหาวิทยาลัยด้วยทุกคนนั่นคือเหตุผลที่เราเจอเด็กนั่งอ่านหนังสือกันเยอะแยะเต็มลานไปหมดเลยเนาะเป็นเมืองกันจริงๆนะเนี่ย It is very good ทุกคนไอศครีมเจลาโต้140 บาทคนนี้อร่อยมากเลยว่าคุ้มค่าอันนี้เรียกว่ารสพินโนโกโลไม่รู้จำไม่ได้เรียกว่าอะไรแต่ว่ามันเหมือนเพนกวิน อร่อยสุดๆเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อกล้วยจ้ะอร่อยกว่ากล้วยเซเว่นไหมจ๊ะแม่จ๊ะ อร่อย อร่อย สู้กล้วยเซเว่นได้ไหม ซื้อได้ซื้อได้ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยดูดิลูกใหญ่มากอ่ะต้องล้างไหมอ่ะดูเหมือนต้องล้างนะ มันไปซื้อน้ำ ไม่เป็นไรหรอก และนี่นะคะเราก็ซื้อช็อกโกแลตซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาอันนี้ถูกกว่าเพื่อนเลยมันเหมือนแบรนด์แบบแบรนด์ของซูเปอร์มาร์เก็ตอร่อยมากคาโซนโพโมโดโรมอสซาเรลล่าอันนี้ก็ซื้อที่โคออปหรือว่าเป็นท็อปของเขาเหมือนกันขนมปังเขาแบบอร่อยอะอันนี้ยังไม่โดนไส้แต่ว่าอร่อย โอ้ยยืด